6 สูตรชาเขียวทั้งร้อนและเย็นค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราจะมาเตรียมเบสชาเขียวกันก่อนค่ะเราก็จะใช้ชาเขียวตรามือนะคะตัวนี้จะเป็นสูตรที่มีกลิ่นมะลิค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเราก็จะล้างถุงกรองชาผ่านน้ำร้อนแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวถุงกรองชาเนี่ยอาจจะมีกลิ่นหรือว่ามีเศษชาอะไรอยู่นะคะเราก็เลยต้องล้างผ่านน้ำร้อนแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเทตัวชาเขียวค่ะลงไปในกาชงของเรานะคะปริมาณ100 กรัมนะคะชาเขียว100 กรัมค่ะแล้วก็น้ำร้อนนะคะเราจะใช้น้ำร้อน 1,000 ml ค่ะน้ำร้อนเราก็จะต้มเตรียมไว้แล้วนะคะนี่ค่ะเมื่อเราตวงชาได้100 กรัมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเทน้ำร้อนลงไปนะคะเวลาเทนะคะให้วนๆให้โดนใบชาทั่วๆนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยจะได้สกัดน้ำร้อนจะได้สกัดใบชาของเราออกมาได้นะคะนี่ค่ะเราก็จะใส่น้ำร้อน 1,000 ml เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะพักชานะคะแช่ชาไว้นาน15 นาทีค่ะในระหว่างที่เราแช่ชานะคะเราก็จะเทชาสลับไปมาเพื่อให้น้ำเนี่ยสกัดชานะคะนี่ค่ะก็คือเหมือนใช้วิธีการชักชาไปมานะคะเทสลับไปมาค่ะแบบนี้เลยให้น้ำมันกระทบใบชานะคะจะได้สกัดออกมาเราจะได้ชาที่มันเข้มข้นค่ะทำสลับไปมานะคะ 4-5 รอบค่ะนี่นะคะเมื่อถึง15 นาทีแล้วเราก็จะใช้ตัวที่คีบนะคะมาบีบชาแบบนี้ค่ะบีบเพื่อให้น้ำที่มันอยู่ในชานะคะออกมาให้หมดนั่นเองน้ำเนี่ยมันอาจจะอมอยู่ในใบชานะคะเราก็จะใช้วิธีการบีบแบบนี้ให้น้ำไหลออกมานั่นเองค่ะนี่ค่ะเมื่อเราบีบชาออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นเบสชาแบบนี้ค่ะก็จะพร้อมสำหรับไปทำเมนูเครื่องดื่มเย็นนะคะนี่ค่ะเมนูชาเขียวเย็นค่ะก็วัตถุดิบที่จะต้องเตรียมนะคะก็จะมีเป็นนมข้นหวานนมข้นจืดค่ะนมสดแล้วก็ชาเขียวนะคะเราก็จะเทนมข้นหวานนะคะปริมาณ30 ml นะคะแก้วที่เราใช้ชงในวันนี้จะเป็นแก้วขนาด12 ออนซ์นะคะแล้วก็นมสดนะคะ120 ml ค่ะคนให้ตัวนมสดนะคะแล้วก็ตัวนมข้นหวานเข้ากันค่ะ น
แล้วก็เราจะใส่นมข้นจืดนะคะในคลิปเนี่ยเราจะใช้เป็นของแบรนด์ Carnation นะคะนมข้นจืดของเมจินะคะนมข้นหวานและนมข้นจืดนะคะเราจะใช้เป็นของ Carnation ค่ะส่วนนมสดเราใช้ของเมจินะคะในคลิปนี่ค่ะเราจะเติมนมข้นจืดนะคะ30 ml ค่ะเพื่อเพิ่มความมันให้กับเมนูชาเขียวของเราวันนี้นั่นเองจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เราจะเติมน้ำแข็งนะคะที่เราเติมน้ำแข็งก่อนเติมชาเขียวเพราะว่าเราต้องการให้ตัวชาเขียวแล้วก็นมนะคะแยกชั้นกันจะได้มี2ทูโทนจะได้แยกชั้นกันสวยงามนั่นเองนะคะแล้วก็เติมชาเขียวนะคะ50 ml นะคะนี่ค่ะก็จะได้แล้วนะคะชาเขียวนมสดสูตร1ค่ะสูตรที่2นะคะชาเขียวน้ำผึ้งค่ะเราก็จะเติมน้ำผึ้งนะคะ30 ml ค่ะในคลิปเราจะใช้เป็นของน้ำผึ้งดอยคำนะคะน้ำผึ้งดอกลำไยตราดอยคำค่ะแล้วก็นมสดเมจิ120 ml นะคะเราก็จะคนให้ตัวนมกับน้ำผึ้งนะคะเข้ากันอันนี้มันจะค่อนข้างที่จะคนยากนะคะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยชงน้ำผึ้งในน้ำร้อนก่อนแล้วค่อยมาเทใส่ก็จะง่ายกว่านะคะในเวลาที่เร่งด่วนนะคะจากนั้นสำลีก็จะเติมชาเขียว50 ml นะคะสูตรนี้เราจะไม่ได้ทำให้มันแยกชั้นนะคะก็เลยใส่ชาเขียวไปเลยจากนั้นก็คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะแล้วก็เราจะเติมน้ำแข็งนะคะให้เต็มแก้วเลยก็จะได้แล้วค่ะต่อไปนะคะชาเขียวนมสดสูตรกะทิค่ะวัตถุดิบก็จะมีนมข้นหวานนะคะ30 ml ค่ะชาเขียว50 ml นะคะจากนั้นคนให้ละลายค่ะคนให้เข้ากันเติมกะทินะคะในคลิปเราจะใช้เป็นของอัมพวานะคะกะทิสดอัมพวาแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเติมน้ำแข็งนะคะสูตรนี้เราจะทำให้เป็นแยกชั้นนะคะโดยที่จะมีนมด้านบนแล้วก็ชาเขียวด้านล่างนะคะนม100 ml นะคะก็จะได้แล้วค่ะชาเขียวสูตรกะทินี่ค่ะสูตรต่อไปนะคะชาเขียวเฮอร์เซนัทค่ะวัตถุดิบก็จะมีไซรัปเฮอร์เซนัทนะคะเราจะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วก่อนค่ะจากนั้นนะคะก็จะเทไซรัปเฮอร์เซนัทค่ะ30 ml นะคะนมค่ะ120 ml
จากนั้นนะคะก็จะราดด้านบนด้วยชาเขียว50 ml ค่ะก็จะได้แล้วค่ะชาเขียวเฮอร์เซนัทลาเต้ต่อไปนะคะเราจะมาทำชาเขียวร้อนกันค่ะสูตรนี้เราจะใช้น้ำตาลนะคะก็วัตถุดิบก็จะมีผงชาเขียวนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็มีน้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็นมร้อน100 ml ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะชาเขียวเราก็จะใช้เป็นชาตามมือเหมือนเดิมนะคะเราจะลวกถุงกรองชาก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะตักชาเขียวนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะชาเขียวนะคะแล้วก็เทน้ำร้อนนะคะเพื่อที่จะสกัดชาเขียวค่ะเราจะใช้น้ำร้อน80 ml นะคะนี่ค่ะเราก็เทลงไปแบบนี้เลยเราจะใช้ระยะเวลาในการสกัดชาเขียวนาน3 นาทีนะคะสำหรับสูตรร้อนนะคะนี่ค่ะในระหว่างที่เรารอชาเขียวสกัดนะคะเราก็จะมาเตรียมน้ำตาลรอค่ะน้ำตาลเราก็จะใช้2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะสูตรนี้ความหวานหลักก็จะมาจากน้ำตาลนะคะก็จะให้ความหวานแบบหวานลึกๆนี่ค่ะน้ำตาล2ช้อนโต๊ะใส่ลงไปค่ะแต่ถ้าใครชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มได้นะคะแต่2ช้อนโต๊ะก็หวานแล้ว โอเคชาเขียวได้เวลาพอดีเลยค่ะ3 นาทีแล้วนะคะเมื่อเราสกัดชาเขียวได้แล้วเนี่ยเราก็จะทำการเอาช้อนนะคะบิดเพื่อที่จะให้น้ำชาเขียวเนี่ยออกมาให้หมดนะแต่สำลีก็จะยกแบบนี้ก่อนนี่นะคะช้อนจุ่มลงไปกลางถุงชาแบบนี้นะแล้วก็บิดนะคะน้ำชาก็จะหยดออกมาหมดน้ำชาที่มันอยู่ในใบชาก็จะค่อยๆหยดออกมาแบบนี้นะคะก็จะได้แล้วนะคะชาเราก็จะเทชาลงไปในน้ำตาลนะคะแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะแล้วก็เติมนมนะคะ100 ml ที่เราอุ่นไว้นะคะคนให้เข้ากันค่ะก็จะได้แล้วนะคะชาเขียวร้อนสูตร1ค่ะต่อไปนะคะชาเขียวร้อนสูตรนมข้นหวานนะคะสูตร2ค่ะก็เราจะใช้ชาตามมือเหมือนเดิมนะคะชาเขียวจะมีกลิ่นมะลินะ
ใช้ชา2ช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะชาเขียวตักลงไปเลยในถุงกรองชานะคะก่อนอื่นที่จะตักลงไปก็ต้องทำการลวกถุงกรองชาก่อนค่ะนี่มันจะมีชาติดอยู่นะคะเมื่อลวกเสร็จแล้วก็ตักลงไปเลย2ช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะแล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะ80 ml ค่ะแช่ชาไว้นาน3นาทีเช่นกันนะคะสูตรนี้จะทำได้2แก้วนะคะจะทำชาร้อนได้2แก้วนี่ค่ะเราก็จะแช่ทิ้งไว้3นาทีนะคะในระหว่างนั้นก็จะมาเตรียมนมไว้รอนะคะใช้นมข้นหวาน30 ml นะคะแล้วก็นมสดอุ่นนะคะ100 ml ค่ะชาของเราก็ได้พอดีนะคะก็จะจุ่มช้อนลงไปแล้วก็บิดถุงกรองชาให้น้ำที่อยู่ในใบชาไหลออกมาค่ะนี่ค่ะบิดแบบนี้เลยเมื่อชาได้แล้วนะคะเราก็จะเทลงไปในนมที่เราเตรียมไว้แบบนี้ค่ะที่สำลีไม่ควรให้นมข้นหวานแตกตัวนะคะเพราะว่าอยากจะให้แยกเป็นเลเยอร์แบบนี้เวลาที่เพื่อนๆไปเสิร์ฟลูกค้าก็จะได้คนนะคะจะได้มีกิจกรรมกับชาเขียวนั่นเองค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะชาเขียวร้อนนี่ค่ะเวลาลูกค้าได้ไปลูกค้าก็จะได้คนแบบนี้ขอให้มีความสุขกับเครื่องดื่มค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ